ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับชุดคิดสำหรับรถที่เดิมหลังเป็นดัมนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นระบบดิฟนะครับหลายๆคนอาจจะพูดติดปากว่าเป็นชุดแปลงแต่จริงๆแล้วสำหรับ Run Stop เราเป็นชุดคิดนะครับเหตุผลเพราะว่าที่ผมเรียกว่าเป็นชุดคิดเพราะว่าเป็นการถอดและประกอบแบบน็อกดาวน์นะครับเรามาดูขั้นตอนกันว่าการประกอบแบบน็อกดาวน์โดยที่ว่ารถไม่มีการดัดแปลงชิ้นส่วนใดๆเลยเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างโดยทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ในชุดคิดเปลี่ยนจากดัมเป็นดิสนะครับไม่ว่าจะเป็นยาริสหรือวีออนนะครับก็คือจะมีจาน285คาลิเปอร์2พอร์ตแล้วที่สำคัญก็คือเบรกมือหลังนะครับจะอยู่ที่ดัมนะครับเมื่อเราถอดดัมออกเนี่ยครับเบรกมือก็จะถูกถอดออกไปด้วยครับดังนั้นในชุดแปลงจากดัมเป็นดิสเนี่ยในชุดคิดเนี่ยนะครับก็จะมีชุดแผงเบรกมือมาให้ด้วยนะครับลูกค้าก็จะมั่นใจว่าการเปลี่ยนระบบจากดัมเป็นดิสเนี่ยครับเบรกมือก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไงกันบ้างเชิญครับอย่างที่ทราบกันดีว่ารถในขนาดเล็กนะครับชุดเบรกหลังเนี่ยที่ออกมาจากโรงงานนี่ส่วนใหญ่จะเป็นดัมเบรกซึ่งดัมเบรกก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีนะครับเพราะว่าระบบดัมเบรกนี่เป็นระบบปิดแน่นอนว่าหลายท่านก็อยากที่จะมาอัปเกรดชุดดิสหลังนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและสมรรถนะของการเบรกเพื่อช่วยดิสหน้าเนี่ยครับและรถทั้งคันเนี่ยครับให้มีการหยุดรถได้ดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนและอุปกรณ์ต่างๆของชุดเปลี่ยนจากดัมเป็นดิสในยาริสรุ่นนี้จะเป็นไงกันบ้างชมกันเลยครับครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดหลังจากดัมเป็นดิสนะครับในยาริสนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็รวดเร็วเลยทีเดียวเนื่องด้วยว่าเป็นอุปกรณ์แบบน็อกดาวน์นะครับสามารถที่จะแค่ถอดดัมเดิมแล้วขันประกอบได้เลยแล้วก็จะทำให้ยาริสคันนี้นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วแน่นอนว่าพอเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วเนี่ยครับเบรกก็จะนุ่มนวลขึ้นเป็นอย่างมากเลยยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามชมคลิปต่อๆไปของทาง Run Stop นะครับว่าทาง Run Stop มีคลิปในการติดตั้งในรถรุ่นต่อๆไปเป็นรุ่นอะไรกันฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยครับขอบคุณครับ